เจริญพรญาติโยมผู้ฟังรายการชวนอ่านชวนคุย Rest Read and Talk ได้กลับมาพบกับญาติโยมอีกวาระหนึ่งในหนังสือชื่อว่า 4,000 with Time Management for Moderns ชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์หนังสือเล่มนี้อาตมาทำเป็น 2 EP แล้วอันนี้คลิปนี้ก็คือ EP ที่ 2ก็ขอบอกญาติโยมก่อนว่าอันนี้เป็นบางส่วนที่อาตมานำมารีวิวจากหนังสือชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์เป็นบางส่วนของหนังสือเท่านั้นในวันนี้เชื่อว่าญาติโยมเคยฟังเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นการเปรียบเทียบในการใช้ชีวิตมีคุณครูมีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยได้เดินเข้ามาในชั้นเรียนแล้วก็นำขวดโหลมาขวดโหลหนึ่งแล้วก็มีอุปกรณ์มีก้อนหินมีทรายมีกรวดแล้วอาจารย์ก็บอกให้นักศึกษาว่าพวกเธอลองใส่หินกรวดทรายนี้ลงไปในขวดนักศึกษาก็ใส่หินกรวดทรายลงไปในขวดแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันปรากฏก็คือว่าขวดนั้นมันเต็มพอโหลนั้นมันเต็มแล้วเนี่ยนักศึกษาก็ไม่สามารถใส่หินลงไปได้อาจารย์ก็เลยนำเรื่องนี้มาให้แง่คิดในการบริหารชีวิตว่าชวนให้นักศึกษาดูว่าในชีวิตของเราโหลนี่ก็เปรียบเหมือนชีวิตเราแล้วสิ่งที่เราใส่เข้าไปก็คือก้อนหินเนี่ยเปรียบเหมือนสิ่งสำคัญในชีวิตเราแล้วก็ที่รองลงมาก็คือก้อนกรวดแล้วก็ทรายต่างๆนี่ก็เปรียบเหมือนสิ่งที่ไม่สำคัญหรือมีความสำคัญรองลงมากับชีวิตเราถ้าหากว่าเราใส่ก้อนกรวดกับทรายลงไปจนเต็มโหลเราก็ไม่สามารถที่จะใส่ก้อนหินซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตเราแล้วประเด็นสำคัญก็คือว่าชีวิตของคนเรานั้นมีความจำกัดพินิทูตก็คือว่ามีความจำกัดของเวลาอย่างที่โอลิเวอร์เบิร์กแมนได้กล่าวไว้ในหนังสือของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่ชวนดูในข้อเปรียบเทียบในการบริหารชีวิตตรงนี้โอลิเวอร์เบิร์กแมนเขาได้เขียนไว้ในหนังสือว่าปัญหาจริงๆของการบริหารหรือการจัดการเวลาในทุกวันนี้มันไม่ได้เกิดเพราะว่าเราไม่เก่งเรื่องการให้ความสำคัญกับหินก้อนใหญ่แต่ว่าประเด็นคือมันมีหินก้อนใหญ่จำนวนมากเกินไปต่างหากเบิร์กแมนก็ว่าอย่างนั้นและส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่มีวันได้เฉียดเข้าไปใกล้ขวดโหลนั้นด้วยซ้ำคำถามที่สำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าการแยกแยะระหว่างกิจกรรมที่สำคัญกับไม่สำคัญแต่จะทำอย่างไรเมื่อมีสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญซึ่งอาจถือได้ว่ามีคุณสมบัติที่จะเป็นหินก้อนใหญ่และมันก็มีปริมาณมากเกินไปโชคดีที่มีผู้มีหัวคิดที่ชันฉลาดจำนวนหนึ่งได้เคยทดลองแก้ปัญหานี้และคำแนะนำของพวกเขาก็เกาะกลุ่มกันอยู่ในหลักการที่สำคัญ3ประการดังต่อไปนี้เบิร์กแมนเขาก็ได้เขียนไว้ว่ามันมีวิธีบริหารเรื่องเวลาน่าคิดเลยทีเดียวญาติโยมศิลปะแห่งการละทิ้งอย่างสร้างสรรค์หลักการข้อที่1ก็คือเมื่อมันเป็นเรื่องของเวลาเนี่ยให้จ่ายให้ตัวเองก่อนผมยืมวลีนี้มาจากเจสสิก้าอาเบลนักวาดการ์ตูนแล้วก็โค้ชด้านความคิดและความสร้างสรรค์ซึ่งเธอหยิบยื่นมาจากแวดวงการเงินของส่วนบุคคลอีกทีหนึ่งหลักการนี้ก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือกันมาอย่างยาวนานเพราะมันใช้ได้ผลจริง
ถ้าคุณเก็บเงินบางส่วนออกมาตั้งแต่วันที่คุณได้เงินเดือนเพื่อนำไปกักตุนไว้ในบัญชีออมทรัพย์หรือนำไปลงทุนหรือจ่ายหนี้คุณก็แทบจะไม่รู้สึกเลยว่าเงินนั้นขาดไปคุณจะใช้ชีวิตของคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปจับจ่ายซื้อของเข้าบ้านจ่ายบิลต่างๆราวกับว่าคุณไม่เคยมีเงินส่วนนี้เลยตั้งแต่ต้นแน่นอนว่ามันมีข้อจำกัดอยู่แผนนี้จะใช้ไม่ได้ผลถ้าหากว่าคุณหาเงินได้พออยู่รอดแต่ถ้าคุณเป็นเหมือนกับคนส่วนใหญ่คือจ่ายให้ตัวเองเป็นสิ่งสุดท้ายซื้อสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็หวังว่าจะพอมีเงินเหลือไว้ให้เราได้เก็บออมคุณมักจะพบว่ามันไม่มีเหลือหรอกไม่ใช่เพราะว่าคุณเสียเงินไปกับการตามใจตัวเองด้วยกาแฟลาเต้การทำเล็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆในช่วงวินาทีที่คุณตัดสินใจคุณอาจจะรู้สึกว่าการใช้จ่ายทุกอย่างนั้นน่ะมันจำเป็นและก็มีเหตุผลมากแต่ปัญหาคือพวกเราวางแผนระยะยาวได้แย่มากหากเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งสำคัญกับเราในปัจจุบันการจะประเมินอย่างรอบคอบว่าเราจะรู้สึกแบบนั้นอยู่หรือไม่ในอีก1 สัปดาห์หรือว่าอีก1 เดือนก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยเหตุนี้จึงเป็นธรรมดาที่เราจะโน้มเอียงเข้าข้างการใช้จ่ายแล้วมารู้สึกแย่ทีหลังเมื่อไม่มีเงินเหลือพอที่เราจะเก็บแล้วอาเบลก็ชี้ให้เห็นว่าเราสามารถนำตรรกะเช่นนี้แบบเดียวกันนี้มาประยุกต์ใช้กับเวลาได้ถ้าคุณพยายามหาเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญที่สุดด้วยการจัดการกับสิ่งอื่นๆที่คุณต้องใช้เวลาทำให้หมดก่อนโดยหวังว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะยังพอมีเวลาเหลือคุณจะผิดหวังเพราะฉะนั้นถ้ากิจกรรมบางอย่างสำคัญกับคุณจริงๆเช่นผลงานสร้างสรรค์หรืออาจจะแค่อะไรง่ายๆอย่างการดูแลความสัมพันธ์หรือการทำงานเพื่อสังคมบางอย่างวิธีเดียวที่จะทำให้มั่นใจได้ว่ามันจะเกิดขึ้นคือทำเรื่องนั้นก่อนบางส่วนในวันนี้ไม่ว่าจะน้อยแค่ไหนและไม่ว่าจะมีก้อนหินใหญ่อีกกี่ก้อนที่กำลังเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่หลังจากนั้นอาเบลพยายามและล้มเหลวมาหลายปีในการหาเวลาทำงานวาดภาพแล้วก็ประกอบด้วยใช้วิธีควบคุมรายการสิ่งที่ต้องทำแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกับกำหนดเวลาต่างๆเธอก็มองเห็นว่าทางเลือกเดียวที่จะทำได้ก็คือการเอาเวลามาใช้เลยเพื่อเริ่มต้นวาดรูปสัก1 หรือ 2 ชั่วโมงทุกวันและยอมรับผลที่ตามมาแม้ว่ามันจะหมายถึงการละทิ้งกิจกรรมอื่นๆที่มีค่าสำหรับเธอจริงๆก็ตามเธอกล่าวว่าถ้าคุณไม่เก็บออมเวลาเล็กน้อยให้ตัวคุณเองทีละนิดจากในทุกๆสัปดาห์ตั้งแต่ตอนนี้มันจะไม่มีช่วงไหนในอนาคตคุณจะทำทุกอย่างเสร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์และมีเวลาว่างเต็มไปหมดความเข้าใจแบบเดียวกันนี้ปรากฏอยู่ในคำแนะนำด้านการบริหารการจัดการเวลาที่น่ายกย่อง2 ข้อคือ 1. จงตามโครงการที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณในชั่วโมงแรกของแต่ละวันและป้องกันเวลาของคุณด้วยการจัดตารางให้มีนัดประชุมกับตัวคุณเองกำหนดมันไว้ในปฏิทิน
ของคุณเพื่อไม่ให้ความรับผิดชอบอื่นมาแทรกแซงได้ 2. การคิดแบบจ่ายให้ตัวเองก่อนจะเปลี่ยนเคล็ดลับเหล่านี้ให้กลายมาเป็นปรัชญาแห่งชีวิตแก่นของมันคือหลักการที่เรียบง่ายถ้าหากว่าคุณวางแผนที่จะใช้เวลาส่วนหนึ่งจาก 4,000 สัปดาห์ที่คิดว่าเป็นเวลาของคุณเพื่อทำสิ่งที่สำคัญต่อคุณมากที่สุดถ้าอย่างนั้นณจุดหนึ่งคุณจะต้องเริ่มทำมันหลักการที่2ก็คือการจำกัดจำนวนของชิ้นงานที่ทำอันนี้เบิร์กแมนเขาแนะนำวิธีอย่างที่2ก็คือการจำกัดชิ้นงานเบิร์กแมนบอกว่ามีหนังสือที่แนะนำแล้วก็มีผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการบริหารเวลาเนี่ยแล้วเขาก็ได้ทดลองแล้วว่ามันมีประสิทธิภาพก็คือเขาแนะนำว่าสิ่งที่คิดว่ามันเป็นก้อนหินที่สำคัญเนี่ยให้เราไม่เกิน3สิ่งโอลิเวอร์ เบิร์กแมนบอกว่าประเด็นสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การบีบบังคับตัวเองให้ทำทุกอย่างที่คุณเริ่มแล้วให้เสร็จแต่ให้กระจัดนิสัยแย่ๆของการหมักหมมโครงการที่เสร็จครึ่งๆกลางๆซึ่งนับวันจะทวีคูณมากขึ้นอันนี้คือวิธีที่2ที่เบิร์กแมนเขาได้แนะนำไว้ในหนังสือของเขาและวิธีบริหารเวลาอย่างที่3คือการอดกั้นกับความยั่วยวนของสิ่งที่สำคัญในระดับปานกลางหรือในระดับที่มันรองลงมาถ้าจะเปรียบเหมือนกับสิ่งที่เราใส่ลงไปในโหลแก้วก็คือพวกกรวดพวกทรายซึ่งมันรองมาจากก้อนหินที่เราให้ความสำคัญนั้นในแต่ละวันของเราเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่เปรียบเหมือนก้อนหินเนี่ยเพราะนั้นจึงต้องหักห้ามใจในสิ่งที่มันยั่วยวนเข้ามาแล้วโดยเฉพาะสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่รองลงมาอาจจะไม่สำคัญเท่ากับเรื่องที่เราโฟกัสไว้3อย่างคือทำ3อย่างนั้นให้เสร็จก่อนเมื่อโดยสรุปแล้ววิธีบริหารเวลาที่โอลิเวอร์ เบิร์กแมนผู้เขียนได้แนะนำไว้ก็คือมีอยู่3อย่างข้อแรกก็คือเป็นเรื่องของเวลาคือให้จ่ายเวลาให้กับตัวเราก่อนก็เหมือนกับเวลาที่เราสมมุติว่าเรามีเงินเดือนแล้วเนี่ยเราก็เก็บส่วนหนึ่งไว้แล้วก็อีกส่วนอื่นนะเราก็เอาไปใช้จ่ายเพราะนั้นเวลาที่เราเก็บส่วนของเราไว้เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นแต่วิธีการนี้เบิร์กแมนเขาก็บอกว่ามันก็จะต้องมีรายได้ที่สามารถแบ่งส่วนนั้นไว้ได้ด้วยถ้าเกิดว่ามีรายได้ที่ไม่มากพอเนี่ยมันก็ไม่สามารถแบ่งออกมาได้เมื่อเราให้เวลาคือจ่ายเวลาให้กับตัวเราก่อนให้ทำสิ่งที่สำคัญที่เปรียบเหมือนก้อนหินเนี่ยเราก็จะได้ทำสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราในเวลาที่จำกัดและวิธีที่2ที่เบิร์กแมนเขาแนะนำก็เป็นเรื่องที่น่าคิดมากเลยทีเดียวก็คือว่าการกำจัดชิ้นงานให้เหลือชิ้นงานที่หลักๆ3ชิ้นทำ3ชิ้นนี้ให้เสร็จก่อนเพื่อว่าการงานจะได้ไม่คั่นค้างไม่ตกค้างแล้วก็เมื่อเรามีเวลาเสร็จจาก3งานแล้วเนี่ยเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้แล้วก็หลักการที่3เนี่ยก็คือว่าต้องอดกั้นความยั่วยวนกับสิ่งที่มันสำคัญในระดับปานกลางหรือระดับรองลงมาถ้าในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็บางทีเราก็จะหมดในสังคมปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลานี้ก็จะหมดไปกับเรื่องของเทคโนโลยีกับการใช้โทรศัพท์การเล่น LINE เล่น Facebook กับอะไรต่างๆบางทีเผลอแป๊บเดียวมันหมดเวลาไปกับเรื่องพวกนี้และนี่ก็คือ3วิธีที่โอลิเวอร์ เบิร์กแมนได้แนะนำไว้ในหนังสือของเขา
จะเตรียมตัวกันไปถึงไหนในหนังสือพูดถึงการเลี้ยงดูของพ่อแม่แต่ละคนเนี่ยมีวิธีการเลี้ยงลูกที่แตกต่างกันบางคนก็เลี้ยงแนววิชาการจะได้โตไปแข่งขันกับคนอื่นได้บางคนก็เลี้ยงแนวมอสเตดซอรี่เพื่อจะได้โตไปเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วแต่ทำไมเราถึงตัดสินว่าการเลี้ยงลูกแบบไหนดีที่สุดบนบรรทัดฐานที่ว่ามันจะสร้างผู้ใหญ่แบบไหนอเล็กซานเดอร์เฮอร์เซนนักปรัชญาชาวรัสเซียกล่าวไว้ว่าเพราะเด็กๆนั้นเติบโตเราจึงเผลอคิดว่าจุดประสงค์ของเด็กคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแต่จริงๆแล้วจุดประสงค์ของเด็กคือการได้เป็นเด็กต่างหากแอสันวอร์ดนักปรัชญาชาวอังกฤษก็เคยกล่าวว่าดูอย่างระบบการศึกษาสินี่มันเรื่องลวงโลกชัดๆตอนเรายังเด็กเนี่ยเราถูกส่งไปเนอร์เซอรี่เพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นนักเรียนอนุบาลจากนั้นก็เรียนป .1 ป .2 ป .3 แล้วพอเราขึ้นชั้นมัธยมเขาก็บอกว่านี่คือการเตรียมพร้อมสำหรับการเข้ามหาลัยแล้วพอเราอยู่มหาวิทยาลัยเขาก็บอกให้เราเตรียมพร้อมสำหรับโลกของการทำงานมนุษย์จึงเป็นเหมือนกับปลาที่มีไม้ยื่นออกมาจากปอกคอปลายไม้มีแครอทผูกไว้ให้มันวิ่งไล่งับอยู่ล่ำไปมันไม่เคยอยู่ที่นี่มันไม่เคยไปถึงที่นั่นมันช่างไร้ซึ่งชีวิตชีวาในหนังสือเขียนไว้ว่าวิกฤตวัยกลางคนเกิดขึ้นเพราะเราไม่อาจทนหลอกตัวเองได้ต่อไปว่าเราใช้ชีวิตแบบโปรเจกต์ดีฟไลท์คือใช้ชีวิตโดยให้ความสำคัญกับโปรเจกต์ต่างๆมีโปรเจกต์มากมายแล้วก็ที่เต็มไปด้วยกิจกรรมแล้วก็การงานที่ทำเพื่อหวังผลในวันข้างหน้าปัจจุบันจึงสูญเสียคุณค่าและก็ความหมายแล้วความรู้สึกนี้อาจก่อตัวขึ้นเป็นวิกฤตวัยกลางคนเพราะเราจะเริ่มรู้เราจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าความตายมันจริงนะเกิดขึ้นเรื่อยๆและกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีเราจึงไม่อาจเพิกเฉยต่อความไร้สาระของการใช้ชีวิตเพียงเพื่อวันข้างหน้าอีกต่อไปมัน make sense คืออุปถัมภ์ตรงไหนที่จะเอาแต่ผัดวันที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากมีไปสู่วันข้างหน้าอยู่เรื่อยไปในเมื่อไม่ช้าหรือเร็วเราจะไม่เหลือวันข้างหน้าอีกแล้วการที่เรามีวิกฤตวัยกลางคนไม่ใช่เรื่องแย่แท้จริงมันคือสัญญาณบอกว่าเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราจะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอีกไม่ได้ในหนังสือได้เขียนไว้ว่าผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกก่อนนี้สัก5 ปีดิจิตอลโนมัดเนี่ยเป็นคำยอดฮิตที่เขาเอาไว้เรียกคนที่ทำธุรกิจด้วยแล็ปท็อปเพียงเครื่องเดียวจากที่ไหนๆก็ได้ในโลกใบนี้
คนกลุ่มนี้มักจะโพสต์โชว์ภาพถ่ายจากเก้าอี้ริมชายหาดแล้วก็ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งในเอเชียแล้วก็พร้อมแล็ปท็อปแล้วก็เครื่องดื่มค็อกเทลสักแก้วแต่คนที่เดินทางทั่วโลกเช่นนี้มีความสุขจริงหรือเปล่าในมาริโอซันโซโดเนี่ยเป็นชาวคิวบันอเมริกันวัยเกษียณที่ใช้ชีวิตอยู่บนเรือสำราญมากกว่า20ปีพนักงานบนเรือเรียกเขาว่าซูเปอร์มาริโอคือให้ฉายาเขาอย่างนั้นแน่นอนว่าเขามีอิสระทางเวลามากผมไม่เคยต้องขนขยะไปทิ้งไม่เคยต้องทำความสะอาดห้องไม่เคยต้องซักผ้าผมก็จัดงานที่ไม่มีคุณค่าออกไปหมดผมจึงมีเวลาเหลือเฟือที่จะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำมาริโอผู้ไม่ได้แต่งงานแล้วก็เขาไม่มีบุตรได้กล่าวไว้ซูเปอร์มาริโอเนี่ยเขาเดินทักทายคนนั้นคนนี้ที่เขาเรียกว่าเพื่อนซึ่งก็คือพนักงานบนเรือแล้วก็พร้อมบอกกับผู้โดยสารที่เขาได้คุยด้วยว่าผมเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยแล้วผู้โดยสารก็มักจะยิ้มแห้งๆพร้อมชนแก้วแสดงความยินดีให้กับชีวิตที่น่าอิจฉาของเขาจะมีเวลามากมายไปทำไมถ้าไม่ได้ใช้ร่วมกับคนที่เราแคร์ก็เหมือนกับการมีเงินการมีเวลาเยอะๆย่อมเป็นเรื่องที่ดีแต่การมีเวลาถมเทอาจไม่ค่อยมีความหมายหากเราต้องใช้เวลานั้นด้วยตัวคนเดียวสิ่งสำคัญและสิ่งที่เป็นสีสันของชีวิตไม่ว่าจะนัดเจอเพื่อนออกเดทเลี้ยงลูกสร้างธุรกิจเตะบอลเคลื่อนไหวทางการเมืองล้วนจำเป็นต้องทำร่วมกับผู้อื่นในสมัยก่อนเนี่ยหนึ่งในโทษที่สาหัสและก็สาหัสที่สุดก็คือการถูกเนรเทศออกจากสังคมไปใช้ชีวิตตัวคนเดียวแล้วก็ไม่สามารถร่วมกิจกรรมกับใครได้เหมือนเป็นตลกร้ายซูเปอร์มาริโอที่แม้จะเป็นนายของเวลาแต่ก็เหมือนกับเขากำลังเนรเทศตัวเองอยู่เช่นนั้นเหมือนกันเราจึงไม่ค่อยมองว่าการจัดการเวลาที่ดีคือการได้ใช้เวลาตามใจเราโดยไม่มีใครมาขัดขวางเพราะหลายครั้งเราจำเป็นต้องสละเอกสิทธิ์ทางเวลาเพื่อที่จะใช้มันร่วมกับคนอื่นและทำกิจกรรมที่มีความหมายกับเราอย่างแท้จริงหนังสือก็ยังเขียนต่อไปว่าครั้งสุดท้ายที่เราจะได้ทำอะไรบางอย่างนักเขียนและนักจัดพอดแคสต์อย่างแซมเฮอริสเขาเป็นนักเขียนเป็นนักปรัชญาชาวอเมริกันเขาเคยได้กล่าวไว้ว่าชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยกิจกรรมที่เราทำเป็นครั้งสุดท้ายที่เราไปรับลูกที่โรงเรียนครั้งสุดท้ายที่เราได้เล่นน้ำทะเลครั้งสุดท้ายที่เราจะนั่งคุยอะไรบางอย่างอย่างลึกซึ้งกับเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่น่าเศร้าก็คือหลายครั้งเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายและหากว่าเราเอาแต่ใช้ชีวิตแบบมองไปข้างหน้าเราก็จะยิ่งพลาดโมเมนต์เหล่านี้ไปอย่างน่าเสียดายในหนังสือก็ยังเขียนไว้ว่า20 กว่าคนนั่งอยู่ในห้องหนึ่งในนั้นเคยพบพระพุทธองค์
ด้วยโลกที่หมุนเร็วขึ้นทุกที เราอาจจะรู้สึกว่าโลกสมัยเก่านั้นอยู่ห่างไกลออกไปในอดีตเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นยุคกลางสมัยพุทธกาลหรือการก่อสร้างพีระมิดสมัยก่อนเนี่ยแม้คนเราจะอายุโดยเฉลี่ยต่ำกว่านี้แต่ในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยก็น่าจะมีคนที่มีอายุถึง100 ปีซึ่งอาศัยอยู่ที่ใดที่หนึ่งบนโลกใบนี้แต่หากย้อนกลับไปตอนที่คนคนนั้นเกิดเนี่ยก็ย่อมจะมีคนที่มีอายุ100 ปีอยู่แล้วด้วยเช่นกันเราจึงสามารถที่จะจินตนาการถึงคนที่อายุครบ100 ปีเหล่านี้อยู่ต่อกันเป็นทอดๆถอยกลับไปในประวัติศาสตร์สมัยฟาโรห์จึงห่างออกไปแค่35 ชีวิตที่แล้วพระพุทธเจ้าก็ห่างออกไปเพียง26 ชีวิตที่แล้วและยุคกลางก็ห่างออกไปเพียง10 ชีวิตเท่านั้นจำนวนชีวิตที่ต้องใช้สำหรับนับถอยหลังไปจนถึงจุดตั้งต้นของอารยธรรมมนุษย์นั้นก็ใช้แค่เพียง60 ชีวิตซึ่งพอกับจำนวนผู้คนในงานปาร์ตี้ขนาดย่อมๆเท่านั้นเองเราสามารถเอาคนเหล่านั้นมานั่งอยู่ในห้องใดห้องหนึ่งอาจจะเป็นห้องรับแขกได้อย่างสบายๆประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่ดูเหมือนจะยาวนานแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันสั้นนิดเดียวส่วนชีวิตของเราแต่ละคนนั้นสั้นยิ่งกว่าเราเป็นเพียงแสงสว่างที่วูบไหวขึ้นเพียงชั่วพริบตาและถูกปิดหัวปิดท้ายด้วยความมืดมิดแห่งอนันตการจักรวาลไม่แคร์เราแม้สักนิดด้วยซ้ำเป็นเรื่องปกติที่คนเราจะมองอะไรโดยเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเรามักจะมองว่า 4,000 สัปดาห์ของชีวิตเนี่ยของเราเนี่ยมันสำคัญมากและหากเราจะใช้ชีวิตให้สมกับที่เกิดมาทั้งทีเราก็ควรทำอะไรที่มันเจ๋งๆให้เป็นตำนานเราผู้ประกอบการสตาร์ทอัพจึงอยากสร้างรอยบุ๋มให้จักรวาลนักการเมืองก็อยากสร้างมรดกทิ้งไว้ให้กับประเทศชาติและนักเขียนมือใหม่ก็อยากจะรจนาวรรณกรรมคลาสสิกระดับเดียวกับตอนสตอยแต่ถ้าเรานับถอยหลังออกมาเพียงสักหน่อยเราจะมองเห็นว่าสิ่งต่างๆที่เรากำลังสารวนอยู่นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์การชิงดีชิงเด่นปัญหาเรื่องเงินทองหรือแม้กระทั่งโรคระบาดก็ล้วนแล้วแต่ไร้ความหมายทั้งสิ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรกับมนุษย์จักรวาลก็ยังคงดำเนินต่อไปโดยไม่สนใจเราแม้แต่น้อยเมื่อตระหนักได้ว่าเรานั้นไร้ความหมายเพียงใดเราก็อาจมองการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าต่างไปจากเดิมและหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเคยคิดว่ามันเจ๋งไม่พอก็อาจจะเริ่มมีความหมายสำหรับเรามากขึ้นบางทีการเตรียมอาหารเช้าให้ลูกก็อาจสำคัญไม่น้อยกว่าการสร้างอาณาจักรทางธุรกิจและการได้เขียนนิยายที่มีคนอ่านแล้วชอบเพียงไม่กี่คนก็เป็นเรื่องควรค่าแก่การลงมือทำและไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องตั้งเป้าหมายเลิศเลอเพราะทั้งหมดล้วนเท่ากันในสายตาของจักรวาล
อริเวอร์ เบิร์กแมนก็ยังเขียนไว้ว่าเลิกหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ว่าเรายอมรับข้อจำกัดของการเป็นมนุษย์ปุถุชนเราจะเลิกหวังว่าถ้าเราเจอเทคนิคที่ดีกว่านี้และถ้าเราขยันขันแข็งมากกว่านี้เราจะสามารถตอบสนองความต้องการอันไม่สิ้นสุดของคนอื่นเราจะทำทุกความฝันของเราให้เป็นจริงและเราก็จะทำทุกหน้าที่ได้อย่างไร้ทิฏฐิและเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันในความหมายที่แท้จริงเราจะล้มเลิกความหวังตัวแม่ที่ซ่อนอยู่ในส่วนลึกที่สุดของเราแต่นั่นคือความหวังที่ว่าทั้งหมดของชีวิตไม่ได้มีอยู่แค่นี้ความหวังที่ว่าตอนนี้เป็นแค่การซ้อมใหญ่และเป็นแค่การเตรียมตัวสำหรับวันที่เราจะเพียบพร้อมไปทุกอย่างชีวิตไม่ได้รอเราอยู่ข้างหน้าชีวิตรออยู่ตรงหน้านี้แล้วนี่ไงเมื่อเลิกหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เราจะได้เริ่มลงมือทำในสิ่งที่เป็นไปได้เสียทีและนี่คือบางส่วนจากหนังสือ4,000 Weeks เรามีเวลาแค่ 4,000 สัปดาห์อาตมาชอบประโยคของไฮเดเกอร์ก็เป็นนักเขียนเขาบอกว่าเราคือเวลาอันจำกัดเราเนี่ยเหมือนถูกโยนลงในกระแสแห่งเวลาไม่ต่างอะไรกับการถูกโยนลงแม่น้ำและเราต้องไหลไปกับมันโดยไม่สามารถก้าวออกจากวาลีแห่งเวลาที่นำไปสู่มรณานี้ได้คือไม่สามารถขึ้นมาจากฝั่งแห่งแม่น้ำแห่งความตายได้ในหนังสือ4,000 Weeks ชีวิตเรามีแค่ 4,000 สัปดาห์ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่ให้แง่คิดสะกิดใจเตือนจิตเตือนใจในการใช้ชีวิตแล้วที่อาตมาได้อ่านที่ของคุณโยมวาดฝันคุณาวงศ์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาตมาก็ได้อ่านจากในเว็บไซต์ที่มีญาติโยมได้แปลไว้จากต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นอาตมาได้อ่านก็รู้สึกว่าเป็นสำนวนที่อ่านแล้วก็เข้าใจง่ายเพราะนั้นที่อาตมานำมารีวิวที่มาอ่านให้ญาติโยมฟังหรือว่าถอดความออกมาในส่วนที่อาตมาได้อ่านแล้วก็ถอดความออกมาในบางส่วนเนี่ยก็เกิดจากการที่ได้อ่านด้วยตัวอาตมาเองในฉบับภาษาไทยแล้วก็ได้อ่านจากเว็บไซต์ที่มีญาติโยมได้แปลออกมาจากต้นฉบับของภาษาอังกฤษแล้วก็ได้ฟังทาง YouTube ด้วยจากการรีวิวของญาติโยมท่านอื่นๆในวันนี้ก็ต้องขอบคุณญาติโยมที่เข้ามารับฟังก็ขอบคุณแล้วก็อนุโมทนากับญาติโยมด้วยนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อญาติโยม